ยังเหมือนเดิมครับเน้นความหลากหลายของคอนเทนต์นะครับแล้วก็ความแปลกใหม่ที่เราจะต้องนำเสนอกันแล้วก็ทุกอย่างจะอยู่ภายใต้ความคิดที่ว่าต้องทำให้ทุกคนมีความสุขเหมือนเดิมครับเรามีงานทุกวันแล้ววันหนึ่งมากกว่า1ครั้งมากกว่า1งานใช้คำว่าแทบทุกๆชั่วโมงที่มันเดินไปข้างหน้าของทุกๆวันเนี่ยจะต้องมีคนของ JMTV ทำงานอยู่ที่มุมใดมุมหนึ่งของโลกต่างประเทศก็มีทุกสัปดาห์ครับตอนนี้แล้วสัปดาห์หนึ่งบางครั้งมีมากกว่าหนึ่งที่จริงๆคือเราก็ไม่ได้รู้สึกว่าแบบเป็นอะไรแบบที่เขาว่ากันนะครับเราแค่ทำงานของเราให้ดีที่สุดจริงๆทุกวันนี้ก็คือไม่ได้คิดว่าเราทำมาถึงขั้นไหนอะไรยังไงแค่คิดว่า1ก็คือเราต้องทำอะไรที่ใหม่ๆนะครับแล้วก็แต่สิ่งที่เรายึดไว้ก็คือทำให้คนมีความสุขคือณปัจจุบันเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างที่เราทำออกไปเนี่ยมันจะมาอยู่ภายใต้พื้นฐานของคำว่าทำให้คนมีความสุขการโด่งดังของศิลปินที่ไปในระดับนานาชาติใช่ไหมครับความท้าทายมันอยู่ตรงนี้มากกว่าตอนนี้จะทำให้คนดังสำหรับพี่ไม่ใช่เรื่องที่ยากมากเท่าไหร่แต่ทำให้ดังนานเป็นเรื่องที่ยากกว่าจะทำให้เขาอยู่ได้นานได้ยังไงด้วยการคงไว้ถึงความนิยมชมชอบแล้วก็ความสามารถที่ต้องแบบพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆตรงนี้น่าจะสำคัญแล้วก็ยากกว่าแล้วก็ท้าทายกว่านะครับเราจะต้องพยายามส่งเสริมเขานะครับในทุกด้านที่เขาทำได้ครับต่อยอดความสามารถออกไปแล้วก็พัฒนาในสิ่งที่เขาทำได้นะครับแล้วก็สร้างคอนเทนต์ที่คิดว่าจะต่อยอดความสามารถของเขาตรงนั้นไปได้ด้วยคือจริงๆแล้วมันไม่ได้เรามองอย่างเดียวนะครับตัวเขาเองเขาก็ต้องแสดงให้เห็นว่าเขาเก่งตรงนั้นด้วยเพราะอยู่ๆเราจะบอกคนนี้ร้องเพลงเก่งอย่างเดียวไม่ได้เขาก็ต้องร้องเพลงให้เราฟังแล้วเขามาร้องได้ดีใช่ไหมครับแล้วก็หลังจากนั้นก็ค่อยมาว่ากันว่าโอเคดีแล้วนะแต่ต้องทำให้ดีขึ้นอีกก็คือก็ต้องพัฒนาขึ้นไปนะครับถ้าร้องเพลงได้แล้วอยากร้องเพลงอยากทำตรงนี้ให้ดีถ้าอยากทำตรงนี้ให้ดีก็คือเราก็ส่งเสริมให้ไปที่สุดนะครับให้ทำได้ดีที่สุดอาจจะเป็นเพราะว่าเราส่งเสริมพื้นฐานนี้ตั้งแต่ต้นมั้งครับเพราะตอนเข้ามาเราก็จะบอกเลยว่าเราก็จะส่งเรียนการแสดงส่งเรียนร้องเพลงส่งเรียนเต้นเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นโดยพื้นฐานมันก็จะถูกปรับตรงนี้กันทุกคนก่อนแล้วถ้าใครทำได้ดีตรงไหนค่อยว่ากันอีกทีเพราะจริงๆแล้วพี่เชื่อว่าทุกคนที่เข้ามาทำงานตรงนี้มีความอยากทำอะไรแบบนี้อยู่แล้วนะครับก็เลยไม่ยากครับเพราะว่าถ้าเขาอยากมาทำงานตรงนี้เขาก็อยากทำงานในสาขาที่ว่านี้ไปทั้งหมดก็ส่วนใหญ่เวลาเราเลือกเข้ามาเราก็จะดูตรงนี้ก่อนด้วยครับคือถ้าไม่มีอะไรเลยเนี่ยเราก็จะดูว่ามันเอามาพัฒนาได้ไหมเอามาเรียนกันได้ไหมอะไรเงี้ยด้วยครับจริงๆแล้ววิธีเลือกของเราเราดูการลงตัวในภาพรวมด้วยเช่นสมมติว่าหน้าตาดีนี่คือมาก่อนละแล้วเขามีอะไรอีกมีคาแรคเตอร์ที่โดดเด่นใช่ไหมมีคาแรคเตอร์โดดเด่นมีเสน่ห์เลยร้องเพลงดีอีกอันนี้ยังไงก็ได้ครับอะไรประมาณนี้ครับคือภาพรวมที่มันทำให้มันลงตัวกันในคาแรคเตอร์ที่เราคิดว่ามันน่าจะทำงานต่อได้แล้วก็ถ้ามีความสามารถพิเศษที่เสริมมาตรงนี้ด้วยมันก็ยิ่งเป็นแบบเรื่องที่แบบทำให้คุณได้รับเลือกแน่ๆอย่างเงี้ยครับท้าทายแน่เพราะว่าแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันครับทุกคนก็จะมีความไม่เหมือนกันเลยสักอย่างครับซึ่งเราก็ต้องการแบบนั้นเริ่มต้นเนี่ยเราไม่ได้มองว่าเรากำลังทำซอฟต์พาวเวอร์ครับเพราะว่าถ้าเริ่มต้นอย่างนั้นจริงๆไม่ค่อยได้นะครับสิ่งที่เราทำจริงๆแล้วเราทำคอนเทนต์เพื่อส่งเสริมแต่จริงๆแล้วก็ไม่ได้ใช้คำว่าส่งเสริมแบบตั้งใจด้วยก็คือเราทำคอนเทนต์เพื่อเป็นคอนเทนต์ไทยครับแล้วก็เราเชื่อว่าเสน่ห์ของไทยเนี่ยเสน่ห์ของคนไทยเสน่ห์ของความเป็นไทยเนี่ยมันไปถูกใจคนดูพอดีเพราะว่าความเป็นคนไทยความเป็น
ความเป็นมีเสน่ห์ของเราเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่ไม่เหมือนใครตรงนี้มากกว่าคิดว่าเราเลยไม่ได้ใช้คำว่าเราซอฟต์พาวเวอร์เราจึงไม่ใช่การส่งออกซีรีส์เอางี้แล้วกันนะครับเรานิยามแบบนี้ว่าเราสิ่งที่เราทำอยู่ทุกวันนี้เราไม่ได้ส่งออกซีรีส์เราส่งออกความเป็นไทยส่งออกเสน่ห์คนไทยซึ่งมันจะมีเหตุมีผลกว่าแล้วมันก็ยั่งยืนกว่าเรื่องที่มันออกมาก็เป็นเรื่องที่คนไทยเล่นไงครับคนไทยเล่นก็ไม่มีทางที่จะมีจริตเป็นแบบอื่นใช่ไหมครับทั้งจริตทั้งเขาเรียกว่าความเป็นธรรมชาติของมันก็คือความเป็นไทยแล้วเราคิดว่าตรงนี้แหละถ้าคนจะชอบควรชอบจากตรงนี้เพราะมันจะยั่งยืนกว่าเพราะถ้าเราส่งซีรีส์ออกก็แปลว่าซีรีส์เรื่องนี้ถูกใจคนหรือไม่ถูกใจคนเป็นเรื่องๆไปแต่ถ้าเขารักความเป็นไทยรักคนไทยรักเสน่ห์ความเป็นคนไทยตรงนั้นต่างหากที่มันจะเป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่แข็งแรงและยั่งยืนกว่าไม่ได้เน้นเลยครับแล้วไม่ได้บอกด้วยว่าให้ทำอะไรบอกให้ทุกคนเป็นธรรมชาติที่สุดแค่นั้นเองครับเป็นตัวของตัวเองและเป็นธรรมชาติที่สุดเพราะทุกคนมีความเป็นคนไทยอยู่แล้วแล้วก็ใช้ตรงนี้แหละเพื่อไปทำให้ทุกคนมาหลงเสน่ห์เราทำทุกอย่างเป็นธรรมชาติหมดเลยไม่มีการมาตั้งใจว่าจะเอาเรื่องนี้มาเพื่อจะไปต่างชาติโดยเฉพาะเพราะเราเชื่อว่าคนที่เขาดูเราทั่วโลกเขาดูเราเพราะอะไรจริงๆการทำคอนเทนต์มาเรื่องนึงไม่เคยมาคิดว่าจะต้องทำให้ใครดูครับเราทำให้ทุกคนดูคำว่าทุกคนนี่มันทุกคนจริงๆครับทุกคนทั่วโลกอยู่ที่ว่าคอนเทนต์นั้นจะโดนใครบ้างแค่ไหนมากกว่าพี่ยังยืนยันว่าความเป็นไทยและเสน่ห์ของคนไทยยังยืนยันว่าตรงนี้อยู่เพราะว่าในที่สุดแล้วเนี่ยตรงนี้มันเป็นสิ่งที่ทำให้เราแตกต่างจากทุกคอนเทนต์ของทุกที่ที่ผลิตขึ้นมาครับอย่างที่พี่เคยพูดว่าจริงๆแล้วเนี่ยในเรื่องการทำคอนเทนต์การทำโปรดักชันต่างๆเนี่ยจริงๆเราไม่ได้นำหน้าใครนะครับเราก็ทำได้เหมือนกับทุกๆคนที่ทำอยู่สิ่งหนึ่งที่เราไม่เหมือนใครก็คือความเป็นคนไทยไงเสน่ห์ความเป็นคนไทยมันไม่เหมือนใครเลยครับแล้วพอทุกสิ่งทุกอย่างที่มันอยู่ในคอนเทนต์เนี่ยเรื่องราวของความเป็นไม่ว่ามันจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรใช่ไหมครับไม่ว่าจะเป็นซีรีส์อะไรแต่มันผลิตด้วยจริตความเป็นไทยและคนไทยเล่นมันก็เลยไม่เหมือนใครครับอันนี้พี่ยังยืนยันว่าเชื่อว่านี่คือสิ่งที่เราชนะใจคนทั่วโลกอยู่เคยไปในหลายๆประเทศเนี่ยสิ่งที่ทำให้คนชอบเราเรื่องนึงก็คือความเป็นคนไทยที่สัมผัสง่ายครับความเป็นคนที่ยิ้มง่ายสัมผัสง่ายแล้วก็ดูเป็นธรรมชาติดูเสน่ห์อย่างหนึ่งของคนไทยจะเป็นแบบนี้ครับคือเป็นคนที่อ่อนน้อมถ่อมตนอย่างที่บอกเนี่ยอันนี้ขายได้ทุกที่ครับเพราะฉะนั้นในซีรีส์เราเนี่ยมันจะมีตรงนี้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นซีรีส์ไม่ได้หมายความว่าเราขายตรงนี้เป็นหลักนะครับแต่ความรู้สึกในการดูในการสัมผัสได้มันมีแล้วเวลายิ่งมาเจอตัวกับน้องๆเราจริงๆน้องๆเราก็เป็นแบบนั้นเนี่ยครับอย่างคุณทีเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องเกี่ยวกับมุกอย่างเดียวครับคุณทีเนี่ยเอาเข้าจริงๆแต่โดยตัวเนื้อเรื่องมันก็มีความน่าสนใจของมันแล้วยิ่งถ้าใครสมมติเราดูแล้วมาเจอนักแสดงถ้ามาเจอปอนเนี่ยคนก็จะมันก็ไม่ได้อยู่ในเรื่องเลยเนี่ยก็เป็นตัวจริงก็เป็นอย่างนั้นอะไรเงี้ยมันก็เป็นเสน่ห์ของเขาพอมาเจอภูวินคนก็ตกใจว่ามันก็เหมือนในเรื่องเลยคือมันก็หล่อเหมือนในเรื่องอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็การพูดการจามันก็เหมือนตัวละครในเรื่องเพราะลูกพีชนี่เป็นคนที่อ่อนน้อมถ่อมตนมากใช่ไหมครับเติบโตมาจากสังคมซึ่งจริงๆแล้วความเป็นคนไทยคือแบบนี้เลยไม่ใช่ทุกคนนะแต่ส่วนใหญ่แล้วความเป็นไทยจะเป็นแบบนั้นถูกไหมครับถ้าใครดูเรื่องนี้จะเห็นเลยว่าพีชเนี่ยแหละลูกพีชนี่แหละคือตัวแทนตรงนั้นความเป็นลูกพีชเนี่ยเวลาเราดูแล้วทุกคนจะรักหมดเพราะนั่นคือจริตของความเป็นคนแบบนี้ที่คนจะรักได้จริงไหมครับส่วนความเป็นตัวปอนเป็นคุณทีเนี่ยอันนั้นมันคือต้องยอมรับว่าคาแรคเตอร์เป็นคาแรคเตอร์ที่คนจะรักได้ไม่ยากเพราะว่าเป็นความเบียวที่มันมีความน่ารักอยู่ในตัวแค่นั้นเองครับเพราะฉะนั้นยังเชื่อว่าตรงเนี้ยคนทั่วโลกก็ดูรู้เรื่องเพราะมันไม่ใช่เรื่องของไอ้เนื้อหาคำพูดที่บอกว่ามันต้องเป็นคนไทยถึงฟังออกหรือรู้เรื่องเนี่ยนั่นแหละครับถ้าบอกว่าเป็นจุดแข็งตรงนี้ก็ใช่ถ้าในเชิงปริมาณรวมเนี่ยไม่แน่ใจนะครับและคิดว่าอาจจะไม่ใช่เพราะเคยได้ยินตัวเลขมามันมีมากกว่านี้ครับจำนวนคนรวมนะครับ
คิดว่ามีมากกว่าแต่เอาเป็นอย่างนี้แล้วกันเพราะว่าเรามีศิลปินที่ได้รับการยอมรับแล้วสามารถรับงานได้อย่างหลากหลายเป็นจำนวนมากซึ่งก็ถ้าเป็นจุดนี้ก็อาจจะเป็นไปได้ว่าอาจจะมากกว่ามากที่สุดอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่าด้วยความที่อย่างที่บอกว่าข้อดีของมันก็คือการมีเยอะเนี่ยมันเลยสร้างอีโคซิสเต็มบางอย่างขึ้นมาอีโคซิสเต็มเนี้ยมันข้อดีของมันก็คือทำให้เกิดการเป็นสังคมที่เรียนรู้กันได้ง่ายนะครับอันนี้คือเป็นภาพที่อยู่ด้วยกันเรียนรู้กันพัฒนาไปด้วยกันเอื้ออาทรกันเกื้อหนุนกันแล้วมันก็ส่งผลให้ทำให้พอมันมีเป็นจำนวนมากแล้วมันเป็นความต้องการของคนจำนวนมากที่มองเข้ามาเนี่ยลูกค้าก็มองว่ามันก็ง่ายในการช้อปปิ้งอันนี้ก็เป็นอีกทางหนึ่งด้วยที่ทำให้เขารู้สึกว่าพอมองเข้ามาแล้วมันก็มีตัวเลือกที่มากและหลากหลายนะครับในทางหนึ่งก็คืออย่างเช่นเวลาเราจะทำคอนเทนต์อะไรตัวเลือกก็เยอะขึ้นเพราะเรามีดาราที่เราหยิบใช้ได้จำนวนมากนะครับอันนี้ในมุมมองคนทำคอนเทนต์มุมมองคนที่จะไปต่อยอดสร้างแบรนด์ให้กับนักการตลาดเนี่ยก็ง่ายเพราะจำนวนมันมากพอที่จะหลากหลายในการหยิบเลือกนะครับจริงๆแล้วมันต้องบอกอย่างนี้ครับมันมาจากหลายๆทางครับบางทีโอเคหลายๆครั้งก็มาจากเราบอกว่าลองคนนั้นคนนี้ดูอะไรเงี้ยบางทีก็พี่น้องทีมงานนะครับผู้บริหารบางคนก็บอกว่ามันน่าจะคนนี้ไหมนะสิ่งที่ทำก็คือต้องลองดูนะครับต้องลองดูเพราะบางครั้งเนี่ยการที่เราไม่ให้เขาเจอกันเลยเราก็จะไม่รู้ว่ามันโอเคหรือไม่โอเคงั้นสิ่งที่ลองดูคือก็มาเจอกันนะครับแล้วก็ให้เขาได้รู้จักกันแล้วเขาก็จะมาตอบเราว่าโอเคหรือไม่โอเคตรงนี้ต่างหากแคสด้วยครับแล้วต้องทำความรู้จักกันครับต่อให้เราเป็นคนเลือกว่าคนนี้น่าจะอยู่กับคนนี้น่าจะทำงานกับคนนี้แต่ในที่สุดแล้วเขาก็ต้องไปทำความรู้จักกันแล้วก็ต้องถูกมองว่ามันควรจะเดินต่อไปกันได้จริงหรือเปล่าจากตัวเขาด้วยครับต่อให้เลือกไปแล้วเลือกผิดยังมาบอกเลยว่าเลือกผิดแล้วก็ตัดสินใจใหม่ยังได้เลยครับซึ่งเห็นอยู่เรื่อยๆนะครับการจะเกิดของคนแต่ละคู่เนี่ยมันก็มีหลากหลายครับไม่มีเหมือนกันครับส่วนใหญ่แล้วจะแตกต่างกันหมดเลยที่นี่ไม่มีคำว่าลูกรักครับถ้าที่นี่ใช้คำว่าลูกรักไม่น่าจะเดินได้มาถึงวันนี้ที่นี่ใช้เหตุผลอย่างเดียวเลยครับใช้ความถูกต้องตัดสินคนที่ทำได้ก็จะได้ทำคนที่ทำไม่ได้ก็จะไม่ได้ทำเพราะถ้าเราใช้เหตุผลอื่นถ้าเราใช้ความรู้สึกอื่นที่ไม่ใช่เหตุผลที่ถูกต้องมามันก็จะเละไปหมดคนที่ทำไม่ได้ก็จะได้ทำงานก็เละหมดนะครับแล้วถ้าคนที่ทำได้ก็จะไม่ได้ทำเพราะเราไม่ได้รักเขาอย่างเงี้ยงานก็พังหมดนะครับงั้นที่นี่ก็ยืนยันว่าอยู่ได้ด้วยวิธีนี้ล้วนๆครับทำได้ทำแน่เอาง่ายๆว่าตั้งแต่คนทำงานทุกคนที่นี่ศิลปินนักแสดงก็คือก็ต้องมีความเข้มแข็งนะครับเราก็จะสอนทุกคนว่ามีสติหน่อยนะทุกคนไม่ใช่คุณทีคนเดียวมีสติหน่อยนะทุกคนแค่นั้นเองครับจะทำอะไรต้องใช้สติหมดเพราะฉะนั้นแต่เสพโซเชียลจะเล่นโซเชียลเนี่ยสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือต้องมีสติและใช้เหตุใช้ผลในการทำมันทั้งหมดครับซึ่งมันก็ไม่ได้ทำได้ทุกคนนะครับเพราะฉะนั้นแต่ละคนก็จะต้องไปเรียนรู้บทเรียนที่ตัวเองเจอครับแล้วเราก็พยายามจะสอนในเหมือนกับเป็นโรงเรียนนะครับโรงเรียนคือสอนเด็กที่ยังไม่เคยเจอประสบการณ์อะไรบางอย่างให้เรียนรู้แล้วก็จะได้เวลาไปเจอจะได้รับมือถูกใช่ไหมครับเราก็ทำอย่างนั้นครับแต่ว่ามันก็ไม่ใช่ทุกคนที่จะรับมือได้เท่ากันมีผลแต่ไม่กดดันครับมีผลหมายความว่าการไม่รู้เลยว่าคนชอบหรือไม่ชอบอะไรเราก็ทำงานไปต่อไม่ได้แต่ก็ไม่ใช่ทั้งหมดครับมันก็คือต้องใช้เหตุผลจริงๆด้วยก็คือฟีดแบ็กที่มีเหตุผลเท่านั้นถึงจะได้ผลครับถ้ามีเหตุมีผลเท่านั้นถึงจะถูกนำมาทำงานต่อครับเพราะว่าแฟนคลับเรามันจะมีตั้งแต่วัยรุ่นจนถึงแบบที่มีเรียกว่ายังแอดฮาร์ดแล้วกันนะครับคือไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่ถ้าเกิดหัวใจยังวัยรุ่นสักอย่างเราก็ถือว่าเป็นกลุ่มเป้าหมายตรงนี้หมดซึ่งก็เป็นงั้นจริงๆด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเราก็เลยมองว่ามันถ้าเกิดใช้วิธีการดูแลด้วยความเป็นอายุเนี่ยน่าจะลำบาก
เราก็เลยใช้วิธีการดูแลแบบธรรมชาติด้วยเหตุด้วยผลครับเพราะฉะนั้นการเรียกร้องมาแล้วเราฟังแล้วมันมีเหตุมีผลน่ะไม่ต้องห่วงเราก็จะรับทราบแล้วก็เอามาปฏิบัติอยู่แล้วจริงๆจุดเริ่มต้นมันมาจากการที่เขาต้องการตัวแทนของศิลปินกับแฟนคลับแล้วเราก็เลยให้ศิลปินเป็นคนจินตนาการขึ้นเองวาดขึ้นเองเนี่ยจุดเริ่มต้นอันแรกมาจากตรงนั้นมันก็เลยมาจากภาพวาดก่อนพอเป็นภาพวาดเสร็จเราก็คิดว่าเป็นภาพวาดแล้วจะไปให้ใครล่ะก็เลยทำเป็นรูปธรรมคือทำเป็นตุ๊กตาพอทำเป็นตุ๊กตาขึ้นมาเสร็จมันก็เป็นตุ๊กตาโจทย์ของเราคือทำให้มีชีวิตเพื่อเป็นสิ่งที่เชื่อมโยงเกี่ยวพันศิลปินกับแฟนคลับอะไรที่ทำให้เขามีชีวิตขึ้นมาก็เลยเป็นมาสคอตมันเริ่มต้นจากจุดแค่นั้นแต่ที่เหลือหลังจากนั้นเนี่ยก็ต้องบอกตรงๆว่ามันก็ทำให้เราเนี่ยเรียนรู้แล้วก็ไปต่อกันแค่นั้นเองครับเพราะว่าในที่สุดพอทำแล้วมันก็มีต้นทุนเพิ่มเลยครับมันก็เลยต้องมีรายได้ถ้าไม่มีรายได้ก็ทำต่อไม่ได้แต่มันเริ่มต้นจากแค่จะเป็นตัวแทนเชื่อมโยงครับแล้วก็ไม่ได้คิดใหญ่ขนาดนั้นคิดแค่ว่ามันควรจะกลายเป็นควรจะมีชีวิตขึ้นมาจริงๆอะไรเงี้ยครับก็ต้องบอกตามตรงว่าตอนแรกเนี่ยไม่ได้คิดว่าจะมาขนาดนี้ครับคิดว่าทำให้เขามีชีวิตแล้วก็ทำให้คนรู้สึกสนุกไปกับเขาอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็เป็นความผูกพันเชื่อมโยงแบบรูปธรรมระหว่างศิลปินกับแฟนคลับแต่ก็โอเคในเมื่อมันแบบมีคนรักมีคนชอบมากขนาดนี้มันก็เลยเป็นสิ่งที่เราคาดไม่ถึงเหมือนกันครับโอ้อันนี้เป็นศาสตร์ที่ค่อนข้างยากเหมือนกันครับอันนี้พูดยากเหมือนกันเพราะว่ามันค่อนข้างมันก็เหมือนศาสตร์คัดเลือกนักแสดงอะครับมันก็มีรายละเอียดของมันค่อนข้างมากเราก็พอเรามีมากขนาดนี้เราก็เลยต้องขยายมาเปิดเป็นบริษัทขึ้นมานะครับดูแลการโชว์ของมัสคอตนี่แหละครับเวลาออกงานไปไหนมาไหนอะไรเงี้ยครับประมาณนั้นครับข้อดีของตรงนี้ก็คือเราใช้คำว่าพอเขาเกิดมาจากพ่อแม่อย่างนี้ใช่ไหมครับแล้วก็พอลูกดังก็ลูกก็ช่วยทำมาหากินซึ่งคำว่าช่วยทำมาหากินเนี่ยมันเป็นความหมายตรงเลยนะครับเพราะว่าการที่ลูกๆไปออกงานเนี่ยพ่อแม่ได้ส่วนแบ่งรายได้ด้วยนะครับทุกคนนอกเหนือจากสินค้าที่เป็นสินค้าของลูกๆตัวเองแล้วอะไม่ว่าจะทำเป็นอะไรอะพ่อแม่ได้ส่วนแบ่งหมดเวลาลูกๆไปออกงานที่พ่อแม่ไม่ได้ไปเนี่ยหรือเป็นพรีเซนเตอร์แบรนด์สินค้าที่พ่อแม่ก็ไม่ได้ไปทำเนี่ยพ่อแม่ได้ส่วนแบ่งหมดนะครับทุกครั้งทุกชิ้นงานเพื่อให้เขาเป็นครอบครัวจริงๆเป็นพ่อแม่ลูกกันจริงๆครับที่บอกว่าส่งไปเรียนแล้วก็ส่งไปทำงานเนี่ยนั่นคือเป็นอีโคซิสเต็มที่เป็นเรื่องจริงเลยครับเหมือนกันครับจะตอบเหมือนกันหมดเวลาคนถามเรื่องคอนเทนต์เรื่องซีรีส์นู่นนี่นั่นใช่ไหมครับเราทำให้ดีที่สุดเราจะทำงานที่เราทำอยู่ให้ดีที่สุดแล้วก็ไม่หยุดพัฒนาหรือไม่หยุดคิดอะไรใหม่ๆแค่นั้นเองครับเหมือนกับที่เราทำมาสคอตเนี่ยเราก็ทำไปเรื่อยนะครับแล้วตอนนี้ก็โพกซังก็ร้องเพลงแล้วอย่างเงี้ยครับนี่ก็เป็นสิ่งที่เราคิดว่ามันไปต่อยอดได้พอเราเห็นว่าทำได้เราก็เดินต่อหมดแล้วก็เป็นอะไรใหม่ๆที่สร้างเพิ่มขึ้นมาถ้าสะท้อนก็คือมันยังเป็นตัวตอกย้ำว่าผู้คนทุกคนยังต้องการความคิดสร้างสรรค์ใหม่ๆที่มอบความสุขให้กับพวกเขาได้ยังคิดว่าอันนี้ยังเป็นคีย์หลักที่ทุกคนต้องการจากการเสพสื่อหรือว่าการใช้ชีวิตอยู่ทุกวันนี้ครับแล้วเราก็เข้าไปตอบสนองตรงนั้นได้พอดีนะครับคิดว่าความน่ารักนะครับความสัมผัสง่ายด้วยความที่คาแรคเตอร์เขาเป็นเด็กอะครับมันก็จะมีความรู้สึกว่ามันได้เหมือนได้เจอเด็กที่น่ารักคนหนึ่งแล้วแถมยังรีเลทไปกับพ่อแม่ที่เขาอาจจะรู้จักด้วยอย่างเงี้ยครับนะแต่ว่าตอนนี้มันก็ชัดเจนแล้วว่ามันก็จะมีที่คนที่ไม่ได้รู้จักพ่อแม่มาก่อนมาเจอมาสคอตแล้วก็ชอบแล้วก็พอรู้ว่าใครเป็นพ่อแม่ก็ไปชอบด้วยก็มีหลากหลายมากใช่ครับเท่าที่เรารู้ก็มีแบบนี้ด้วยครับเขาก็จะชอบอยู่ๆก็แบบพอรู้ประวัติว่าใครเป็นพ่อแม่เขาก็เริ่มไปตามแล้วก็เริ่มชอบด้วยก็มีอะไรเงี้ยครับก็อันนี้เราก็เลยทดลองทำโพก้าแฟมมิทติ้งครั้งแรกนี่แหละครับซึ่งก็ถือว่าประสบความสำเร็จเกินคาดของเราเหมือนกัน
แต่จริงๆตอนนั้นเราไม่ได้โดนต่อต้านเลยนะไม่เคยมีเลย สมมุติว่าลูกค้าไม่ซื้อก็คือไม่ซื้อแค่นั้นเองแต่ก็ไม่ได้มีแต่ก็มีคนซื้อถือว่าไม่เยอะนะในช่วงแรกอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ได้ถึงขนาดมีคนต่อต้านโชคดีตรงนี้แหละครับที่สังคมไทยเป็นสังคมที่ค่อนข้างเป็นสังคมที่หลากหลายมากเราอยู่กันได้ไม่ว่าคุณจะเป็นเพศอะไรหรือคุณจะชอบแบบไหนแต่ถ้าคุณเป็นเพื่อนเราจบอะไรเงี้ยแล้วมันเติบโตมาแบบนี้ในโรงเรียนมาเรื่อยๆพอโตมาเป็นผู้ใหญ่เราก็คิดอย่างนี้กันไปหมดทุกคนเหมือนกันใช่ไหมครับมันก็เลยเป็นเนี่ยที่บอกว่าเป็นเสน่ห์ในคอนเทนต์ของเราอ่ะมันคือตรงนี้ครับแล้วเขาจะรู้สึกว่าทำไมคนต่างชาติถึงอยากมาเที่ยวประเทศไทยเวลาดูคอนเทนต์พวกนี้เพราะเขารู้สึกว่าทำไมประเทศนี้มันน่าอยู่จังเราก็ไม่ได้หลอกเขานะมาแล้วเขาก็ชอบจริงๆแต่ในคอนเทนต์เราอ่ะเขาจะรู้สึกแบบนั้นแล้วพอเขาเจอเด็กเราเขาเจอนักแสดงเราเวลาไปแฟนมีตไปอะไรเนี่ยเขาก็จะรู้ว่าทำไมคนไทยมันน่ารักวะและนี่คือเป็นสิ่งที่เราขยายต่อมาได้จนถึงวันนี้ครับที่บอกมันโตขึ้นเรื่อยๆที่บอกว่าซอฟต์พาวเวอร์เรามันรุนแรงขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็คือคิดว่ามาจากสาเหตุนี้แหละครับแล้วก็พอเขาอย่างที่บอกว่าพอเสพคอนเทนต์เราแล้วก็รักเมืองไทยอยากเรียนภาษาไทยอยากร้องเพลงไทยอยากรู้จักอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยต่อยอดมาแล้วพอยิ่งแล้วของแบบเนี้ยพอยิ่งหลงยิ่งมาเรียนรู้ภาษาไทยมันก็ยิ่งเข้าใจเยอะขึ้นเข้าใจก็ยิ่งรักมากขึ้นอยากมาเที่ยวเมืองไทยแล้วมาเที่ยวทีนึงส่วนใหญ่คนมาเที่ยวแล้วจะชอบใช่ไหมครับเพราะว่าประเทศเรามันค่อนข้างอิสระมากเชื่อว่าตรงนี้แหละพอมาแล้วก็ไปไม่รอดก็ติดใจคิดว่าตรงนี้แหละที่พูดว่าเสน่ห์ของคอนเทนต์ไทยมันเป็นภาพรวมแบบนี้ครับหนึ่งก็คือบอกไปแล้วครับก็คือทำให้คนมีความสุขแล้วก็พยายามสร้างสรรค์อะไรใหม่ๆเพื่อให้คนรู้สึกว่ามันควรจะมีอะไรที่ทำให้เขาได้เสพอะไรใหม่ๆนะครับประมาณนั้นอันนี้เป็นจุดยืนที่เราวางอย่างนี้แล้วก็สิ่งสำคัญก็คือไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเราจะทำงานของเราให้ดีที่สุดเราเชื่อว่าไม่ว่าจะสังคมแบบไหนคนก็ต้องการความสุขหมดยิ่งช่วงที่ไม่มีความสุขนั่นแหละก็ยิ่งต้องการหาความสุขใช่ครับ